เป็นยังไงเมื่อคืนเป็นยังไงเมื่อคืนนี่โอ้ยเป็นลมด้วยเป็นลมมาแห้งโอ้ยเป็นลมมาแห้งด้วยเลนหาหมูสันวอดได้พาพื้นเดียวเลนวอดได้พาพื้นเดียวเขาเลนไปผุดเขาเลนไปเลยเพราะกันมีเขาอู่พาไปเจ้เดียวไปยืนอยู่หมองเจ้หมองนำไหลไปเพราะท่านถือนำมันกำลังไหลไปเด่นไหลไปเพราะท่านหอดเขายืนพวกเห็นเนี่ยเนาะก็ต้องกำลังสร้างสมแซมบ้านที่พายุพัดทำลายลงของนางมีทีมงานของทางที่ในภาคเจริญรัตน์และก็ในกระบวนสมบูรณ์ในหน่วยช่วงสีหลายคนที่มาซอยกันในการยิงนั่นประสานสมแซมเพื่อให้กลับมาใช้ซอยได้ตามปกติครับผมขาดบ่น้อยนอนเนี่ยโอ้ยบ่ขาดเอาไปบ่ขาดเท่ๆขาอยู่ห่างศีรษะโอ้ยขาดจ่อยว้าวบ่ถือหูพิดหูเสร็จเลยประมาณครึ่งนิ้วครับยิงตัวแล้วก็แล้วดอกเราก็คือทางแล้วเราอ่ะเอายกอะไรคุณก็คือการคุณไปเหรอโอ้ครับเกย์จะชีวิตอย่างนี้พากันเสียมันอยู่
ไม่ขอมาขอมา โต๊ะไข่โต๊ะขึ้นไป ไปตบมา เฮ้ย ตบมาหุ่นนะคนดูว่าคนดูว่าดีเขามีเลยน้องโอ้ยคน เขาเกิดมาเขาบอกเคยเห็นจะว่าอายุบ้าน50-60 เคยเห็นอยู่หอกบ่แห้งปานนี้ อันนี้โอ้ยสุดยอดเลยว่ะเขาก็พวกเม็ดเงินมันเพิ่งออกมาเป็นแบบนี้ เขาก็ว่าต้นนั่งต้นย่างยังไปอยู่ ไกลกันไม่ยังไม่ได้ไหม นี่นี่มันได้ร่วมทำ เราสิลงมากินน้ำให้เราลงมากินน้ำก่อนพักผ่อนก่อน ลูกขึ้นไปแล้วไปการแล้วมัน ผมเลี้ยงเลี้ยงผมมีผิดมากเอาหามเสื้อหามเสื้อตัวไม้ได้เป็นยังเอาตัวไม้ได้เป็นยังเดี๋ยวผมจะบอกวันคุณที่เราดีบ่ขอมาเลยดูขอมาจีนึงพอดีเห็นบ่ยังไงบ่ล่ะไหนครับคุณอาไหนบ่ต่อ โอ้โหเขามึงเอา หน่อยมึงเสียแล้วคุณก็น่ะพอดีก็ยิงตัวไอ้เจี๊ยกอีกเก้าอันคือเอาขึ้นวางหันไหมคมลบมือเอาเอากบขังเก่าอันแบบเก่า